ประวัติของปราสาทตามอย สมัยที่สร้าง รูปแบบสถาปัตยกรรม จุดประสงค์ในการสร้าง ความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ การบูรณะและสถานะปัจจุบัน ประเด็นเพิ่มเติมที่น่าสนใจ ข้อมูลทั่วไป ปราสาทตามอย หรือตามอย ชื่อโบราณสถาน ชื่อทางการ ปราสาทตามอย ชื่อท้องถิ่น สำเนียงชาวบ้าน ปราสาทตามอยคำว่าตามอยมาจากอะไร นักภาษาศาสตร์บางกลุ่ม สันนิษฐานว่าอาจเพี้ยนมาจากคำในภาษาเขมรโบราณ หรือชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ แต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ หมู่บ้าน บ้านตำมอย ตำบล บักดอง อำเภอ ขุนหาร จังหวัด ศรีสะเกษ ภูมิประเทศ ตั้งอยู่บนสันเขาพนมดงรัก บริเวณป่าดิบเขา ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาไม่ไกล พิกัดโดยประมาณ GPS 14.4679 องศา N 104.68 33 องศา E ลักษณะพื้นที่โดยรอบ รายล้อมด้วยป่าทึบและเนินเขาหินทราย อยู่ใกล้เส้นทางโบราณที่เชื่อมการเดินทางจากที่ราบสูงโคราช ผ่านเขาพนมดงรักสู่เขมรตอนใน มีลำห้วยธรรมชาติและแหล่งน้ำ ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานการตั้งศาสนสถานในวัฒนธรรมขอม ลักษณะโบราณสถานเบื้องต้น เป็นปราสาทหินเล็กที่สร้างด้วยหินทราย หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตามคติศาสนาฮินดู มีโบราณวัตถุบางส่วนที่เคยค้นพบ เช่น พับหลัง เสาประดับลวดลาย และเศษชิ้นส่วนเทวรูปหินทราย ปัจจุบันเหลือเพียงฐานรากและกำแพงบางส่วนที่พังทลาย การค้นพบและการศึกษา ได้รับการสำรวจเบื้องต้นโดยกรมศิลปากรร่วมกับนักโบราณคดีอิสระ ไม่ปรากฏจารึกโดยตรงในบริเวณ แต่มีการเปรียบเทียบกับศิลปะของปราสาทร่วมสมัยเช่น ปราสาทตาเมือนทม และปราสาทภูมิพล ถือเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ทางศาสนาและการเมืองโบราณที่สำคัญของพนมดงรัก ความเชื่อมโยงกับโบราณสถานอื่นๆ อยู่ในแนวเดียวกับปราสาทตาเมือนทม และปราสาทภูมิพล บางนักวิชาการเสนอว่าอาจเป็นจุดพักหรือสถานีของขบวนเสด็จหรือขบวนเทวสถานบนเส้นทางโบราณที่ใช้ในพิธีกรรมหรือการเดินทางราชการของอาณาจักรขอม ความเชื่อท้องถิ่นที่ยังคงอยู่เกี่ยวกับปราสาทตามอย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรรบกวน ชาวบ้านในพื้นที่บ้านตามอยและหมู่บ้านใกล้เคียง เชื่อว่าปราสาทเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อว่าบริเวณปราสาทมีเจ้าป่าเจ้าเขา หรือวิญญาณเฝ้าสถานที่ หากล่วงเกินอาจนำไปสู่การเจ็บป่วยหรือโชคร้าย การเข้าไปในเขตปราสาทโดยไม่ไหว้หรือพูดจาลบหลู่ถือเป็นสิ่งต้องห้าม พิธีกรรมบวงสรวงประจำปีแบบผืนว่าน มีการประกอบพิธีกรรมบวงสรวงดั้งเดิมโดยผู้นำชุมชนหรือหมอพราหมณ์ในบางปี เพื่อขอฝน ความอุดมสมบูรณ์ หรือขอให้ชาวบ้านแคล้วคลาดจากภัยพิบัติ พิธีเหล่านี้มักประกอบด้วยการตั้งเครื่องเส้น เช่น หัวหมู เหล้า ข้าวตอกดอกไม้ จุดธูปเทียนและกล่าวคำบูชาเจ้าพ่อปราสาทหรือเจ้าโบราณ บางครั้งมีการขอเลขจากธรรมชาติ เช่น รอยน้ำหรือต้นไม้บริเวณปราสาท ตำนานเจ้าพ่อปราสาทหรือวิญญาณเจ้าเมืองโบราณ มีเรื่องเล่าปากต่อปากว่าครั้งหนึ่ง พื้นที่นี้เคยเป็นเมืองของเจ้าเมืองผู้เรืองอำนาจ ซึ่งหลังสิ้นชีวิต วิญญาณยังคงปกปักรักษาสถานที่ เจ้าเมืองหรือเจ้าพ่อองค์นี้มักถูกอธิบายว่าเป็นพราหมณ์ผู้ทรงอำนาจ หรือนักบวชขอมที่แปลงเป็นเทพ บางคนเชื่อว่าวิญญาณของท่านยังออกช่วยปกป้องหมู่บ้านจากภัยธรรมชาติหรือโรคระบาด
ความเชื่อเรื่องเสียงและแสงประหลาดชาวบ้านบางรายกล่าวว่าเคยได้ยินเสียงมโหระทึกหรือแตรขอมโบราณดังมาจากบริเวณปราสาทในเวลากลางคืนบางครั้งมีคนเห็นแสงไฟลอยวูบวาบเหมือนผีตะเคียนหรือดวงวิญญาณเฝ้าขุมทรัพย์ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าปราสาทเก่าอาจฝังของมีค่าไว้ข้อห้ามท้องถิ่นห้ามพูดจาหยาบคายหรือท้าทายเจ้าพ่อปราสาทขณะอยู่ในบริเวณนั้นห้ามเคลื่อนย้ายหินหรือหยิบเอาสิ่งของที่ตกอยู่ใกล้ปราสาทกลับบ้านแม้จะเป็นเพียงก้อนหินธรรมดาก็ตามเชื่อว่าผู้ที่ละเมิดอาจประสบอาการแปลกๆเช่นป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุเห็นนิมิตหรือฝันร้ายซ้ำๆจนต้องกลับไปขอขมาบทบาทในวิถีชุมชนร่วมสมัยในยุคปัจจุบันปราสาทตามอยยังเป็นจุดรวมตัวของชุมชนในช่วงวันสำคัญทางศาสนาเช่นวันสงกรานต์วันเข้าพรรษาเป็นต้นเด็กๆในชุมชนมักถูกผู้ใหญ่สั่งสอนให้เคารพสถานที่และรับรู้ว่าเป็นมรดกของบรรพบุรุษการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเริ่มมีมากขึ้นแต่ยังต้องอาศัยความร่วมมือกับชุมชนที่ยังยึดถือความเชื่อเดิมลวดลายศิลปกรรมของปราสาทตามอยศิลปะขอมแบบบาปวนหรือบาฟูออนสไตล์ปราสาทตามอยเชื่อกันว่าสร้างในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ตรงกับศิลปะบาปวนลักษณะเด่นของศิลปะบาปวนที่พบในลวดลายปราสาทในกลุ่มนี้เช่นลวดลายแน่นมีความซับซ้อนมากกว่าสมัยก่อนหน้าหรือคลังบารายแต่รายละเอียดตกแต่งประณีตโดยเฉพาะบนทับหลังหรือลินเทิลและกรอบประตูลวดลายทับหลังแม้ทับหลังที่สมบูรณ์จะไม่ปรากฏที่ปราสาทตามอยในปัจจุบันแต่จากการสำรวจชิ้นส่วนที่เหลือและการเทียบเคียงกับปราสาทใกล้เคียงทำให้สันนิษฐานได้ว่ารูปแบบที่นิยมนารายณ์บรรทมศิลป์หรือพระนารายณ์ทรงนอนบนพญาอนันตนาคราชพระศิวะยืนเหนือโคนนนทิมีลายก้านขดเถาวัลย์เกี้ยวกระหนกและลายดอกไม้ตกแต่งรอบขอบมักสลักด้วยหินทรายแดงหรือชมพูอ่อนเสาประดับและกรอบประตูพบเสาหินทรายตกแต่งลายแนวตั้งหรือเส้นลวดขนานกันบางต้นมีลายบัวหัวเสาและเส้นสายคลื่นบ่งชี้ถึงงานช่างฝีมือสูงลวดลายเหล่านี้แสดงถึงการผสมผสานของความศรัทธาทางศาสนาและสุนทรียภาพทางช่างขอมลวดลายสัญลักษณ์เทพเจ้าชิ้นส่วนบางชิ้นเช่นเศษหินท่อนแขนเศษมวยผมเศษฐานเทวรูปที่พบใกล้บริเวณปราสาทตามอยสะท้อนว่าเคยมีเทวรูปประดิษฐานอยู่ภายในองค์ปรางเทวรูปเหล่านี้อาจเป็นรูปของพระศิวะพระวิษณุหรือพระพรหมตามลัทธิที่นิยมในอาณาจักรขอมลวดลายพื้นฐานที่ใช้ตกแต่งฐานปราสาทฐานของปราสาทและทางขึ้นมักมีการตกแต่งด้วยลายบัวลูกแก้วลายหน้าการคายนาคมักอยู่กลางทับหลังลายนาคสามเสียนหรือนาคแผ่พังพานบริเวณบันไดการเปรียบเทียบกับลวดลายมาจากปราสาทตามเมืองธมและภูมิพลรายการเปรียบเทียบปราสาทตามอยยุคศิลปะบาปวนปราสาทตาเมืองธมยุคศิลปะบารายแต่บาปวนปราสาทภูมิพลยุคศิลปะคลังบารายแต่ปราสาทตามอยลายเด่นทับหลังเทพเจ้าลายเถาวัลย์ปราสาทตาเมืองธมลายเด่นหน้าการทวารบานปราสาทภูมิพลลายเด่นลายอิฐโค้งและบัวลูกแก้วหมายเหตุเพิ่มเติมปัจจุบันลวดลายบางส่วนของปราสาทตามอยกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่หรือถูกนำไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์ในศรีสะเกษหรือสุรินทร์มีโครงการของกรมศิลปากรที่พยายามบูรณะจากการต่อชิ้นส่วน
หรือเพื่อรักษาลวดลายที่ยังหลงเหลือ สมัยที่สร้างของปราสาทตามอย ยุคศิลปะ ปราสาทตามอยถูกสร้างขึ้นในศิลปะเขมรแบบบาพูนซึ่งเป็นรูปแบบศิลปกรรมที่รุ่งเรืองในช่วงศตวรรษที่ 11 ช่วงเวลาการสร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ราวพ.ศ. 1550 ถึง 1650 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และที่ 2 ช่วงที่อาณาจักรของแผ่ขยายอิทธิพลอย่างสูงสุดไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอาณาจักรรวมถึงอีสานตอนใต้ของไทยปัจจุบันอิทธิพลการก่อสร้างสะท้อนถึงการสร้างศาสนสถานแบบขอมในลักษณะศิวลึงศาสนสถานศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายใช้วัสดุหินทรายเป็นหลักมีทับหลังหน้าการและลวดลายขายนาคลวดลายและโครงสร้างคล้ายคลึงกับปราสาทหินอื่นๆเช่นปราสาทตาเมือนทมและปราสาทภูมิโพนวัสดุหลักในการก่อสร้างหินทรายใช้เป็นวัสดุหลักในการสร้างตัวปราสาทออกแบบให้รองรับงานแกะสลักเช่นทับหงังเสาประดับและหน้าบันศิลาแรงพบในฐานของอาคารบางส่วนเป็นวัสดุที่นิยมใช้ในสมัยหลังโดยเฉพาะโครงสร้างรองรับด้านล่างผังโดยรวมของปราสาทอาคารหลักหนึ่งหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแรงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตามแนวคิดความเชื่อทางศาสนาฮินดูซุ้มประตูโคปุระพบทางด้านหน้าเป็นประตูหลักทางเข้ามีลักษณะคล้ายปราสาทขนาดย่อมบรรณาลัยอาคารทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็กอยู่ข้างตัวปราสาทหลักสันนิษฐานว่าใช้เก็บคัมภีร์หรือของสำคัญทางพิธีกรรมสระน้ำโบราณบารายอยู่โดยรอบแผนผังหลักของปราสาทแสดงถึงแนวคิดจักรวาลของเขาพระสุเมรุและทะเลน้ำนมลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมแผนผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นลักษณะที่พบได้บ่อยในปราสาทขอมช่วงหลังวางตัวในแนวตะวันออกตะวันตกสอดคล้องกับแนวคิดจักรวาลและการบูชาพระอาทิตย์มีลานประทักษิณรอบองค์ปรางเปิดโอกาสให้ผู้ศรัทธาเดินเวียนรอบศาสนสถานลวดลายประดับสำคัญที่พบทับหลังแกะสลักลวดลายหน้าการคายนาครูปแบบนิยมในศิลปะขอมแบบบาปวนพบที่ซุ้มประตูและด้านบนช่องประตูนาคแผ่พังพานพบที่บันไดหรือทางขึ้นเป็นการปกป้องผู้เข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เสาประดับมีลวดลายเถาวัลย์และกลีบบัวเผยให้เห็นถึงการประดับตกแต่งอย่างละเอียดการเปรียบเทียบกับปราสาทขอมในเขตชายแดนอื่นๆคล้ายกับปราสาทตาเมือนทมในการใช้หินทรายเป็นวัสดุหลักและมีผังที่หันตะวันออกคล้ายปราสาทภูมิโพนตรงที่มีบรรณาลัยและโคปุระแสดงถึงการเป็นศาสนสถานสมบูรณ์แบบจุดประสงค์หลักในการสร้างปราสาทตามอยศาสนสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายปราสาทตามอยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานบูชาเทพศิวะพระอิศวรตามแนวคิดของลัทธิไสยวนิกายซึ่งแพร่หลายในจักรวรรดิขอมช่วงศตวรรษที่ 10 ถึง 11 มีการค้นพบศิวลึงและฐานโยนีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะและพลังแห่งการสร้างสรรค์ศูนย์กลางทางจิตวิญญาณในชุมชนชายแดนตั้งอยู่บนเส้นทางภูเขาพนมดงรักซึ่งเป็นแนวธรรมชาติที่เชื่อมระหว่างเมืองโบราณฝั่งกัมพูชาและอีสานใต้เป็นทั้งสถานที่ประกอบพิธีกรรมและที่พำนักของพราหมณ์หรือนักบวชประจำศาสนสถานสัญลักษณ์แสดงอำนาจรัฐและจักรวรรดิการสร้างปราสาทตามอยบนพื้นที่สูงริมแนวเขตแดนถือเป็นการแสดงอาณาเขตของรัฐขอมโบราณรวมถึงควบคุมเส้นทางข้ามเขาและจุดยุทธศาสตร์ทางทหาร
สะท้อนอิทธิพลของจักรพรรดิขอม เช่น พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และ 2 จุดพักและสถานที่แสวงบุญในเส้นทางโบราณ เนื่องจากอยู่ใกล้เส้นทางเดินโบราณที่เชื่อมปราสาทต่างๆ เช่น ปราสาทตาเมือนทม ถึงตาเมือนโต๊ด ถึงตาเมือน ถึงตามอย นักแสวงบุญพ่อค้าหรือขุนนางอาจหยุดพักและประกอบพิธีทางศาสนาความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ของปราสาทตามอย จุดยุทธศาสตร์ชายแดนระหว่างอาณาจักรขอมกับดินแดนไทยโบราณ ปราสาทตามอยตั้งอยู่บนแนวสันเขาพนมดงรักซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนสำคัญระหว่างอาณาจักรขอมและอาณาจักรในแถบที่ราบสูงอีสาน เป็นจุดเชื่อมต่อของเส้นทางโบราณที่ใช้ในการค้าขายและการเดินทัพระหว่างภาคอีสานกับเขมรตอนในมีบทบาทเป็นป้อมปราการและศาสนสถานที่เสริมสร้างความมั่นคงและอำนาจของขอมในพื้นที่ชายแดนสะท้อนการขยายตัวของวัฒนธรรมและศาสนาขอมสู่ภาคอีสานปราสาทตามอยเป็นตัวแทนของการแผ่ขยายอำนาจของอาณาจักรขอมในยุคทองสู่พื้นที่สูงของไทยอีสานตอนใต้แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างศาสนาฮินดูแบบไสยวนิกายกับวัฒนธรรมท้องถิ่นมีการใช้สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่สะท้อนอิทธิพลขอมอย่างชัดเจนเช่นลวดลายหน้าการทับหลังและนาคศูนย์กลางศาสนาและการเมืองท้องถิ่นนอกจากเป็นศาสนสถานแล้วปราสาทตามองยังอาจทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการปกครองและพิธีกรรมสำคัญของชุมชนในอดีตเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างความชอบธรรมแก่ผู้ปกครองและเป็นจุดรวมตัวของชุมชนความเชื่อมโยงกับปราสาทในกลุ่มพนมดงรักปราสาทตามอยอยู่ในกลุ่มโบราณสถานที่เชื่อมโยงกันได้แก่ปราสาทตาเมือนทมและปราสาทภูมิโพนเครือข่ายปราสาทเหล่านี้สะท้อนถึงระบบการปกครองและวัฒนธรรมที่มีความต่อเนื่องระหว่างเขมรโบราณกับชนพื้นเมืองในพื้นที่ปัจจุบันแสดงถึงแนวทางการจัดวางเมืองและศาสนสถานตามแนวภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมกับการป้องกันและควบคุมพื้นที่บทบาทในประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชาปราสาทตามอยเป็นหลักฐานสำคัญในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาพื้นที่โดยรอบเคยเป็นจุดสู้รบและเจรจาต่างๆในอดีตที่เกี่ยวกับการควบคุมพื้นที่ชายแดนช่วยให้เข้าใจการเปลี่ยนผ่านอำนาจและอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้คุณค่าทางโบราณคดีและการอนุรักษ์เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญสำหรับการศึกษาอารยธรรมขอมในพื้นที่ภาคอีสานสถานที่นี้ช่วยขยายความเข้าใจเกี่ยวกับการขยายตัวของอาณาจักรโบราณและวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตการอนุรักษ์ปราสาทตามอนจึงเป็นการรักษามรดกวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าสำหรับชุมชนและประเทศชาติการบูรณะและสถานะปัจจุบันของปราสาทตามอยสถานะปัจจุบันของโบราณสถานปราสาทตามอยในปัจจุบันมีสภาพเป็นซากโบราณสถานที่พังทลายและถูกปกคลุมด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติเหลือเพียงฐานรากหินทรายบางส่วนและกำแพงที่ยังตั้งอยู่บริเวณโดยรอบเป็นป่าดิบเขามีสภาพธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจึงมีการสึกกร่อนและการชำรุดจากธรรมชาติอย่างต่อเนื่องการสำรวจและบูรณะโดยกรมศิลปากรได้ทำการสำรวจและศึกษาโบราณสถานนี้เป็นระยะมีการบันทึกข้อมูลและเก็บรักษาชิ้นส่วนโบราณวัตถุที่ค้นพบเช่นเศษทับหลังเศษเสาหินและชิ้นส่วนประติมากรรมการบูรณะในระดับเบื้องต้นมุ่งเน้นการป้องกันการทรุดตัวของโครงสร้างและการปกป้องจากการบุกรุกหรือการทำลายจากมนุษย์ยังไม่มีการบูรณะใหญ่อย่างเป็นระบบเนื่องจากงบประมาณและความซับซ้อนของโครงสร้างความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นชุมชนบ้านตามอยมีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษาและเคารพสถานที่มีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
ในเรื่องการรักษาความสะอาดและการป้องกันการทำลายโบราณสถาน ชาวบ้านยังสืบสานพิธีกรรมและความเชื่อดั้งเดิมที่เกี่ยวข้องกับปราสาทตามอย การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและโบราณคดี ปราสาทตามอยเริ่มได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและนักวิชาการ มีการจัดทำเส้นทางศึกษาวัฒนธรรมและโบราณคดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจ การท่องเที่ยวเน้นไปที่การเรียนรู้และเคารพมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อป้องกันการทำลายโบราณสถาน ความท้าทายในการบูรณะและอนุรักษ์ ความห่างไกลและสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบทำให้การบูรณะและการดูแลรักษามีความยากลำบาก การสึกกร่อนตามธรรมชาติ เช่นตะไคร่น้ำ รากไม้ และความชื้น มีผลต่อการผุพังของหิน การขาดแคลนงบประมาณและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ ความจำเป็นในการสร้างความตระหนักรู้แก่ชุมชนและนักท่องเที่ยวในการรักษาและเคารพสถานที่ แนวทางอนาคต การวางแผนบูรณะอย่างยั่งยืน โดยเน้นความร่วมมือกับชุมชน ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่นการสแกน 3 มิติ เพื่อบันทึกข้อมูลโครงสร้างและลวดลายศิลปกรรม การพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวอย่างมีมาตรฐาน และมีการควบคุมเพื่อป้องกันความเสียหาย การจัดทำเอกสารเผยแพร่ความรู้และประวัติศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และอนุรักษ์ ประเด็นเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับปราสาทตาหมอย บทบาทของปราสาทตาหมอยในเส้นทางการค้าสมัยโบราณ การเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับอาณาจักรขอมผ่านเส้นทางพนมดงรัก การแลกเปลี่ยนสินค้า เช่นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับโลหะ และสินค้าหัตถกรรมระหว่างวัฒนธรรม การเป็นจุดพักหรือศูนย์กลางการค้าระหว่างท้องถิ่น เทคนิคการก่อสร้างและวัสดุที่ใช้ การใช้หินทรายในพื้นที่ที่หาได้ยากและการขนส่งวัตถุดิบในยุคนั้น การออกแบบโครงสร้างที่รองรับสภาพภูมิประเทศสูงชันและอากาศชื้น เทคนิคการแกะสลักลวดลายและการประกอบชิ้นส่วนหินทรายเข้าด้วยกัน การเปรียบเทียบศิลปะกับกลุ่มปราสาทขอมในภูมิภาคอื่น ความแตกต่างและความคล้ายคลึงกับปราสาทในกัมพูชาและลาว วิเคราะห์ความสัมพันธ์เชิงศิลปะและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในภูมิภาค ศิลปะและสัญลักษณ์ที่อาจบ่งบอกถึงกลุ่มชาติพันธุ์และอิทธิพลทางศาสนา ผลกระทบจากภัยธรรมชาติและมนุษย์ต่อโบราณสถาน การกัดกร่อนจากฝน ลม และพืชพันธุ์ในป่าทึบ การขโมยโบราณวัตถุและการทำลายโดยนักท่องเที่ยวหรือผู้ลักลอบ แนวทางการฟื้นฟูและป้องกันความเสียหาย เรื่องเล่าและตำนานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ตำนานพื้นบ้านเกี่ยวกับการก่อสร้างปราสาทและเทพเจ้าในพื้นที่ เรื่องราววิญญาณเจ้าปราสาทและพิธีกรรมเพื่อสืบสานความเชื่อ การสะท้อนวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านนิทานและเพลงพื้นบ้าน การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการศึกษาและอนุรักษ์ การสแกน 3 มิติ หรือ 3D Scanning และการสร้างโมเดลจำลองดิจิทัล การใช้โดรนสำรวจพื้นที่และสร้างแผนที่ภูมิประเทศ แอปพลิเคชันเสมือนจริงหรือ VR และเสริมความจริงหรือ AR เพื่อการศึกษาและการท่องเที่ยว การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน การสร้างชุมชนท่องเที่ยวที่เคารพและรักษามรดกวัฒนธรรม การจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้และความตระหนักรู้ในท้องถิ่น ความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ชุมชน และองค์กรระหว่างประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปราสาทตามอย โบราณวัตถุที่ค้นพบทับหลังลายเทพนม ซึ่งเป็นลวดลายแกะสลักเทพปกรณำในศิลปะขอมโบราณ ค้นพบรูปเคารพเทวรูปหินทรายหลายองค์ เทวรูปและทับหลังส่วนใหญ่ถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เพื่อปกป้องและดูแลอย่างเหมาะสม ความเชื่อมโยงทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม ปราสาทตามอยตั้งอยู่ในบริเวณที่ไม่ไกลจากปราสาทตำเรือนธมและปราสาทภูมิโพนทั้ง 3 โบราณสถานนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายวัฒนธรรมของโบราณที่ตั้งอยู่ตามแนวสันเขาพนมดงรัก เครือข่ายนี้สะท้อนถึงการวางแผนและการจัดตั้งศาสนสถานและจุดยุทธศาสตร์อย่างเป็นระบบในพื้นที่ชายแดนของอาณาจักรขอม ความหมายเชิงสัญลักษณ์ การมีทับหลังลายเทพนมและเทวรูปในปราสาทตามอยสะท้อนถึง
ความเชื่อในเทพเจ้าฮินดูและศาสนาไสยวนิกายที่แผ่ขยายเท่าสู่พื้นที่นี้ความสำคัญของศาสนาในการสร้างความชอบธรรมและอำนาจแก่ผู้ปกครองในยุคนั้นการกระจายตัวของปราสาททั้ง3แห่งนี้แสดงถึงการควบคุมพื้นที่ทั้งทางศาสนาและการเมืองพร้อมสร้างความมั่นคงในชายแดนบทบาททางโบราณคดีและการศึกษาโบราณวัตถุที่เก็บรักษาในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติช่วยให้นักวิจัยและประชาชนเข้าถึงข้อมูลศิลปะและวัฒนธรรมขอมในภูมิภาคนี้ได้ดีขึ้นการศึกษาร่วมกันของโบราณสถานในเครือข่ายนี้ช่วยเติมเต็มภาพรวมของอิทธิพลขอมในภาคอีสานตอนใต้ของประเทศไทย